สถานีต่อไป ศึกษาวิทยา next station ศึกษาวิทยา ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้าและตลอดเวลาที่ใช้บริการงดการพูดคุยภายในขบวนรถและหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากันขอบคุณค่ะ To prevent the spread of COVID-19, passengers are required to wear face masks before entering the BTS SkyTrain system. Please keep your mask on ศึก throughout ษา the วิท journey, ยา avoid directly facing other passengers, and refrain from talking. Thank you. สถานีต่อไป สุรศักดิ์ next station สุรศักดิ์